สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับวันนี้ก็มีของมาส่งอีกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นต้นไม้แหละครับเพราะช่วงนี้อาจจะมีต้นไม้มาส่งเยอะนะครับเพราะว่าผมสั่งไปมีหลายเจ้านะครับก็คือเป็นต้นไม้ด่างบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพัสดุที่ส่งมาแล้วนะครับสินค้าเนี่ยส่งมาจากตำบลปลายนานะครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยบริษัท J&T นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับปึ๊บโอ้จริงๆแล้วมันจะต้องนั่นคือเขาแพ็คมาไม่เหมือนกับคุณลูกกักนะครับเขาอันเนี้ยแต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะต้นไม้จะเสียหายไหมนะครับแต่มันก็ต้นไม้ก็ไม่ได้ขยับนะครับคือเขารัดให้ต้นไม้เนี่ยยึดติดอยู่กับกล่องนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งด้านนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการถึงต่อให้มีการพลิกตีลังกานะครับก็ไม่น่าจะช้ำนะครับนี่อันนี้เป็นโพด่างนะครับคือผมอยากได้มานานละมีของแถมมาให้ด้วยครับนี่นะครับเป็นไกลยอดแดงนะครับเผื่อต้องการทำบอนไซจากสุพรรณบุรีช้างศึกค่ะนี่นะครับเรามาดูของแถมก่อนเลยนะครับเราต้องดูของแถมโอเคอันนี้เราก็เอาไปเลี้ยงตัวนี้เลี้ยงยาวๆเลยครับแต่ดูจากนี่แล้วรากเขาเยอะดีนะครับตัวนี้อันนี้เป็นไกลยอดแดงนะครับของแถมเราดูของแถมแล้วเรามาดูของที่เราเสียเงินซื้อนะครับได้ต้นนี้มาก็พอแล้วนะครับสำหรับโพมีอย่างละต้นก็พอละโพนี่ถ้าเกิดว่าแถวบ้านผมมีเยอะนะแต่ว่าเป็นโพธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงต้นนี้ไปจนโตแล้วเนี่ยก็สามารถนำยอดของเขาเนี่ยไปเสียบยอดโพต้นโพธรรมดาได้นะครับเราก็จะได้ต้นโพด่างมาปลูกอีกแบบง่ายๆนะครับเสียบยอดนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปถ้าเกิดว่าเขารอดดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะได้แสดงอภินิหารไม่ใช่นะครับคือแสดงวิธีการเสียบยอดนะครับสอนวิธีการเสียบยอดโพนะครับวิธีการเสียบยอดก็ไม่ยากนะครับคือขออย่างเดียวนะครับขออย่าให้มันตายแค่นั้นเองนะครับนี่ไงครับ
ง่ายมากเลยถ้าเกิดโดนมันตายปุ๊บมันก็ไม่ติดนะครับโอเคจะเป็นหน้า ไม่น่าโตมาได้เลยนะครับพูดจาแบบนี้นี่แต่ต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าแพ็คด้วยการห่อถุงพลาสติกมาเนี่ยยังไงเขาก็จะไม่ตายนะครับคือสูญญากาศมาเลยครับเขาจะไม่คายน้ำนะครับแล้วก็จะไม่ตายนะครับง่ายๆเลยเหมือนกับวิธีการที่ผมเก็บเอากิ่งของต้นไม้นะครับมาเพื่อไว้สำหรับชำนะครับอันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับโพด่างกิ่งตอนนะครับความสูงนี่ประมาณ1 ฟุตกว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมดูราคาแป๊บหนึ่งครับโอเคครับผมไปดูมาแล้วนะครับก็คือชื่อเฟซเขาเนี่ยพวันนะครับกลัดเพชรนะครับผมซื้อมาในราคา250 บาทรวมส่งนะครับถือว่าไม่แพงครับต้นไม้ต้นนี้นี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าต้นเนี้ยเขาชำมานานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเขาไว้ในร่มต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับส่วนก่อนอื่นเลยที่จะเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมจะริดใบเขาให้หมดเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าเขาผ่านการขนส่งมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาริดใบก่อนเลยครับโอเคนี่นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็เอาเขาไว้ในที่ร่มนะครับแล้วเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันครับว่าต้นเนี้ยจะรอดหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ว่ารอดนะครับถึงเขาจะเป็นกิ่งตอนเพิ่งจะตัดมานะครับแต่ว่าเราทำแบบเนี้ยก็คือเดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ครับเขาแตกยอดก็คือรากเขาเดินนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับก็ต้นไม้ได้มาก็สภาพก็สมบูรณ์ดีนะครับเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะรอดไหมนะครับแต่ผมก็คิดว่ารอดแน่นอนนะครับถึงจะเป็นกิ่งตอนมาใหม่เพิ่งตัดแล้วทำมามันก็รอดครับเพราะโพเป็นง่ายนะครับแต่ว่าการเดินทางมาแล้วก็อะไรเงี้ยก็เราก็ริดใบก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวก็ปล่อยให้เขาแตกนะครับเอาไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาครับส่วนใครอยากได้ต้นโพด่างนะครับก็เดี๋ยวก็ผมจะทิ้งลิงก์นะครับแล้วก็ชื่อเฟซของคุณพวันนะครับกลัดเพชรนะครับอันนี้ในนี้เขาเขียนแค่ชื่อพวันเฉยๆนะครับโอเคผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าเขายังมีกิ่งพันธุ์เนี่ยเหลืออยู่นะครับก็สามารถติดต่อนะครับแล้วก็ขอซื้อเขาได้นะครับถ้าเกิดว่าต้นกิ่งพันธุ์ยังมีอยู่นะครับผมโอเคครับส่วนคลิปนี้นะครับ250 บาทของผมนี่ก็ได้ต้นไม้ด่างมาอีก1 ต้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามต้นต่อไปนะครับว่าจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม